โอ้มันติวนั่นกันแล้วเป็นไงพ่อไปดิบีเรียบร้อยไอ้เบี่ยงตัวใหญ่เด็กกบตัวนึงฝนเดี๋ยวฝนตกเลยครับบีกบนี่ละตัวนี้ละที่จะขึ้นมาหันยังปลาโซ่บังตัวนี้นี่ได้ใหญ่กว่ามูครับต้นนั้นน่าจะใหญ่กว่ามูแล้วใหญ่กว่ามูมีตัวไรเลยครับอ๋อไงอิ่มเหมือนแล้วบอกถ้ามีตัวไรครับนั่นบอกแล้วอุ้ยนั่นมันสูงกันแล้วเนี่ยขาดอุ้ยครับพี่น้องกินแล้วนี่เทเดียวเนี่ยขาดมันจะสิบ่กินแต่วีบ่ติดครับนั่นผมมันกัดกันนั่นพี่น้องเนี่ยเห็นไหมครับนั่นเสียดายกล่องผมซูมบ่ได้ครับนะถือปองเงี้ยวให้นะปองเงี้ยวเอ้าเกือบแล้วสัวบิดจะได้ครับกล่องมันซูมบ่ได้ครับพี่น้องคือโลโก้ไพ่นี่ตัวใหญ่ดีอยู่ตัวละตัวอ้วนเลยตัวใหญ่อยู่ถึงจากสานี่มั้งนี่ครับนี่กบสีอยู่บริเวณนี้ครับนี่จึงสวงนี่กล่องแนมบ่เห็นซูมบ่ได้ยังไงมันซูมไปสิเขาท่าเลยฮึบเดี๋ยวเขาปากแล้วครับตอนนี้เขาปากแล้วเดี๋ยวมันขึ้นก่อนฮะบ้านเขาป่ะบ่มันสวยอีกอย่างน่ะสวยลุงมองป่ะนี่เก็บเลยไอ้เต็มแหลกแข่งมันครับพี่น้องแหลกแข่งมันไอ้มาส่งเพราะจำปากครับเนี่ยมึงคือตัวใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เขาพุ่งเขาน่ะมันเลยเป็นไข่เงี้ยเป็นไข่ออกมามึงคือตัวใหญ่กว่านี้เลยกับเต็มแหลกแข่งมันแล้วครับได้แล้ว1 โตรุ่นนี้3 โตพอปนเด้เนี่ยลงถือแหลกเป็นสวบขากันเลยเด้จัดเงี้ยไหมเนี่ยแดดห่อนเงี้ยแต่งนี้ดีเลยกำลังแต่อมซื่อๆได้วีเกี่ยวบ่ทันได้บ่เห็นมันขึ้นลึกๆก็บ่เป็นอย่างนั้นนี่โตทั้งผีโฟต้มเต็นไปผีของหันไปหอดใส่บุหลายโตครับพี่ของแต่มันอยู่ใกล้เท่าที่แนมเห็นคือตอนนี้เห็นอยู่จากโตนะเอามันหันอยู่ตัวนั้นรับตีละอุ้ยตัวนี้หันแนมมาซื้อครับตัวนี้หันมาแนมมาซื้อฮะตัวนั้นลอยมาแต่ฟังหุ่นลอยมาหานะลอยมาหานั่นเรียบร้อยแล้วลุ่มอยู่ใจกล้าแห้งผมต้องวีแห้งนะเพราะมันสูงแนมบ่เห็นเวลาวีดันเอาล่ะต่อละนั่นอึ๊บเรียบร้อยแล้วตัวนี้เฮ้ยต่อมาถือเอาไหมพอไหมมาแล้วกลับทีละพอกลับเอาทีละเรียบร้อยอึ๊บนั่นถือแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆนี่ยังของบอกจะพึ่งมันอมก่อนมันบ่ทันได้ไข่เดี๋ยวมันกำลังกัดน้อยเดียวนึงมันต้องเข้าปากนั่นไล่เลยครับพี่น้องเขาไล่เหรอเดี๋ยวเอาวิธีก่อน3 2 1ไปปึ๊บไหนเอาเต็งยังไหมเงียบเบิดก่อนไม่แห้งนะเดี๋ยวก่อนไม่แห้งพอต้องวีสูงเลยพอเด้อพอจะวีแห้งแบบตอกค่อยๆนี่เนี่ยบ่เห็นบอกค่อยๆค่อยๆพอต้องวีแห้งมันตอกค่อยๆบิดปลายหยาตอนนี้มั้งขับได้หลุดนะครับตอนนี้ตัวใหม่ตัวนี้บ่สนใจเลยตัวนี้บ่อยากเงี้ยเลยตัวนี้ตกใส่หัวเบาเลยนี่ได้กินเงี้ยยิ้มก็มันมีบางตัวกินบางตัวบ่กินผลหล่อพี่พ่อนั่นน่ะสวมแล้วตัวไหนสวมดีเนาะถือว่าบังสวมบ่ถือสวมบ่ถือเห็นเหรอเห็นเงี้ยอยู่หยันด้วยไหม กับพี่น้องเป็นไงครับพี่น้องบรรยากาศการตกกบมันก็ตอดเรื่อย
แต่มันก็วีบ่ค่อยติด ต้องใจเย็นเด้ถูกเบ็ดใจห่อนบ่ได้เด้ อันนั้นมาแล้วกลับเอาอู้ลอยมาหาอย่างดีมันจะซีเมน ลอยมามัน โอ้ยเอาไหมเอาชั่วๆครับเบิ่งปานนี้ พี่มันลมแห้งมันโยนไปบ่เข้าเป่า วีเผื่อแล้ววีตรงบนเรียบร้อยพอเดี๋ยวมันขึ้นก่อนบ่ต้องวีแห้งเลยเดี๋ยวมันขึ้นตกกระตุกรอมันติล่ะ มันหันหน้ามาทางนี้พอดี บ่ตีตรงนั้นนั่นหลุดปากใช่ล่ะเนี่ยโอ้ มันหันหน้ามาทางนี้มัน กับขอตัวนี้บ่กินเลยมีตัวนั้นแหละที่เป็นลายๆให้แน่ เดี๋ยวตัวกบหลายตัวอยู่แต่ว่าบ่ใครกินอยู่ ฝนก็สิมาด้วยครับเด้อพี่น้องฝนต่างเขาล่ะแต่ฟังบนหัวผมยังเป็นแดดอยู่ แหละบุญเลยแต่ตกมาไต่เอายังมือแรงก็ดีขึ้นง่ายกว่า อู้แม่นกูบ่นั่นกินกบตัวนั้นทั้งน่ะนั่นแหละมันขึ้นไปเทิงๆเลยมันได้กินแล้วมันเป็นนางโกโก้ด้วยตัวนี้ กินใหญ่ยิ้มเลย โอ้ยพี่น้องนั่นอะไรเหรอเอาอู้ยกระโดดมาใส่ทีเดียวนึงกระโดดมาใส่ทีเดียวแล้วก็หยุดครับเอาตัวหนาเลยบ่เนี่ยเรียบร้อยกินยังตัวนี้ยันแต่หูเลยบ่นี่ เนี่ย เพราะว่าน่าสิหมักเบ็ดเกาะมันแท้ๆเลย ตัวนี้สวบหลายเทีย หมักเบ็ดเกาะมันบ่ เบ็ดกอติด พี่บ่ติดอีกแล้วครับ เบ็ดดวงนี้ก็สิบ่ใครอยากติดแน่แล้ว สิเดือนเบิดล่ะไปเปลี่ยนไปเบิ่งทั้งพุ่นครับนี่อีกหม่องนึงครับนี่ก็อีกหม่องนึงที่มันกระโดดลงครับตั้งสูงอยู่ฝั่งนี้ต้นเติบล่ะเฮ้ย ให้มันลงก่อน โดดเบิ่ง มันก็ต้นลงสุดพังหลายตัวแต่คือบ่กินหนี้ต้นลงข้างกลางเอาผูกมายิงแม่หมดเลยลมมันคือป๊อก เดี๋ยวนี้ก็ต้นลงหลายบ่แพ้บางหันครับไปแห่งเงียบบ่ทั้งนั้นเลยหมดดักเลยวะบ่ทันเห็นมีตัวขยับเลย อันเห็นเต็นมาใส่ยังสิหูว่าบนใดมีกบ ย้อนหาเดาว่ามันนี่ฮึบนี่อู้เมื่อกี้สวบครับบ่ถึก จากตัวหน่อยตัวใหญ่บ่หูได้แต่ นี่ลงเดินๆนี่พ่อนี่ลงเดินๆนี่ยังแนมเห็นพอแล้วลงบังหกมันแนมบ่เห็นเจ้าของ บ่หู นั่นน่ะโอ้นี่ตัวบ่ใหญ่เห็นตัวมันล่ะลงเดินๆเลยนี่เป็นแป้นทางหน้านี่ ถ้าเขาเห็นแต่เกี่ยวบ่เห็น อู้เมื่อกี้มันสวบครับพี่น้องเอ้าอยู่ซื้อเลยบ่นี่นี่สวบทีเดียวเท่านั้นนะ วีข้างบ้านนะ อู้ฝนลงเม็ดล่ะ บ่ได้กินดอก เรียบร้อยเลยพี่พออันนี้น้ำคือขยะต้องพี่อีกหมองนึงนี่โอ้น้ำเดินนั้นเลย เป็นหน้าบ่ ตัวนี้ขยับดูซื้อโอ้โหขยับป้าขยับก็นั่นแม่นตัวนั้นเดี๋ยวลงตามมึงทีละนี่เรียบร้อยครับพี่น้องนั่นรุดบอกคุณไม่คุบตายเลยตัวกุ๊บฮึบเรียบร้อยอยู่ปะนี่ ตกลงไปเสือ มันตกลงไปแขนถือมึงได้มัน ตกลงไปแขน ก็ยังหลุด ข้างขาดฝนก็ตกกำลังตก ไปครับพี่น้องกำลังตกมวนฝนตกครับพี่น้องเบิ่งนี่มาถึงแล้วเด้อครับเด้อหลังเห็นขยับตกไปเปิดแมนเลย โตมันมาใหม่ๆมัน เอายันขึ้นมาเลยพอไป สักยำ โอ้ยมันก็ลมแห้งมันก็เงียปิ้วที่บัดขนาดใส่ลูกม่องเลย อู้ลมแห้งนะครับพี่น้องเบิ่งเขาพัด ก็แล้วตัวนั้นแล้ว น้ำครับพอปิม แล้วตัวนั้นแล้วลมได้มาก โอ้มาพี่เป็นกบตื่นเลยวันนี้โอ้ก็พี่น้องอุปสรรคตอนนี้ฝนมาเด้อครับเด้อ
จะได้2ตัวคนมาอีก อันนั้นเลย2ตัวหนึงกำลังมันๆล่ะ แม่นทางเลยอันย่างคนบ่มาตกเบ็ดคือจังบ่ตกก็ดีคือกันแล้วมื้อแรกไต่เอาดีกว่า แต่เอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวมันสูงๆนะ ลองใหม่ เอาตัวมันสูงด้วยว่ะพี่น้องต้นนี้วีหลายเทื่อแห้งแล้วครับแต่บ่ได้พอเทื่อ มันกินมันอมบ่เต็ม นั่นหัวมันบ่นั่นต้องใส่มือต้องใส่เพชรโอ้โหลม ย่างคนบ่มาตกเบ็ดคือจังบ่ลงเนาะ อยู่เมื่อกี้มันก็มีแดดด้วยครับพี่น้องอยู่ซื้อเมฆก็ครึ้มมาซื้อฝนสิตกลงมาซื้อโอ้ โอ้ยมาไต่เอามื้อแรง แต่นี่มันไต่ดีแล้วเบิ่งส่งนี่เพราะว่าบางนี้หลายอยู่นี่ หลาย ลูกกบหลายดิบ่ไหลเลยครับน่าสิปากเจ็บมั่งนี่ยันบี้ถึงแล้วว่าเธอสุดท้ายนี่รู้สึกว่ามันเป็นตื่นๆเนี่ยอยู่บ่ต้องเวียงมันแถวนี้มั้งเวียงมันแถวนี้มั้งมัน เมียก็กำหนดบ่ได้มีไปก็บ่ถือเป้าแม่เม็นเกียรติก็มี ไม่น้องได้เห็นมาครับฝ่ามืดฝ่าไอ้น้องนี่สายฝนลงมาแล้ว ฝนก็ตก โอ้เห็นไงนี่มื้อนี้พี่น้องสิได้เห็นคลิปนี้บ่น้อยเนาะนั่นน่ะพอไล่อยู่น้ำขยับอยู่ลงมาเกาอีกนั่นน่ะเอาเดี๋ยวไว้ก่อนโซดาฮึบ เอ๊ะ เอาไหมบ่ติดครับ ลมมันแห้งตอนเมียลงบ่ถือมันโตเขียด ตัวลังดี ขนาดเทียนเขียดยังบ่เดี๋ยวเด้อย้อนหามันก็บ่ถือเป้า นี่ครับอยู่สูงๆนี่ครับเดี๋ยว ตกไปปลาเขาสูงๆก็แนมบ่ฮู้ว่า ไม้นั่นลงหันละเมื่อกี้มันยังอยู่ จะเขียดกินเขียดบ่กินบ่ฮู้มันกินค่อย นั่นเอาล่ะเด้อแม่นบ่มันไล่มันขยับใส่ซื่อมันขยับใส่ซื่อมันหยันตัวนี้เด้อมันกินก่อนแม่นบ่บ่แม่นเด้นั่นน่ะมันกัดนั่นแม่นอยู่ครับเรียบร้อยครับพี่น้องพุ่งกันไปแล้วขาดอีกบุ้ย เดี๋ยวไอ้มาพี่ก่อนหันพี่ก่อนนี่ครับพี่น้องแต้มที่3เข้ามาแล้ว ก่อนฝนตกครับ ตัวน้อย เออ ๆมันรอยากแท้ โอ้ยบัตรมันสีมันครับพี่น้อง นั่งก่อน พี่น้องต้องกดไลค์นะครับมานี่สู่ฝนใส่เลยเด้นี่ ฝนก็มาพวก แต่ฝนมาจังสิได้หยุดเลยนี่ ฝนนี่ก็จะเป็นไรคนเนาะกำลังตกเขียดกำลังมาเห็นเขียดได้นี่ จุ่มเลยเสียงแลนเลยเมื่อกี้จุ่มเลย เต้นขึ้นโค้งก็เต้นลงน้ำ โอ้โหได้ยินแต่เสียงครับเมื่อกี้ มืด ต้นนี้หายไปเลยเนาะไปใส่ตัวมันเสียงมันหน่อยมั้ง เต้นลงไปทางเลิกดิ น่าจะมีตัวขึ้นมานะครับพี่น้องได้ยินเสียงจำเลย ลม มันแลนนะกบกระโดด ลมแห้งโอ้เป็นหนูปัสสาวะตกกลางโค้งเขียดแสงแดดมันฮ้อนแล้วก็บ่ต้องมีลมตกเบ็ดมันจังสี แม่นบ่แม่นตัวเขียวบ่ แม่เห็นเขียดอยู่แต่ โอ้ ว่าโยน แม่ เมี น ย อยู่ ไป ตัวนั้น บ่ถือ แล้วพี่น้องเห็นตัวเขียวล่ะ มันฝ่ามือ โอ้นั่นสิเป็นตัวนั้นแหละครับพี่น้องเบิ่งมันสิสวยอีกบ่เอาเสยเลยบ่อิ่มแล้วบ่ บอกกินได้กินเมียวังหันที่วังสีวีขาด มันกินไปได้ เออ กินเงี้ยเท่าไปได้ครับอิ่มเลย เที่ยวลาทีวีหลายเที่ยวแล้ว เป็นตะไลพุ่นเนาะกับพี่น้องตอนนี้ฝนมาแล้วครับ มาทางเจ้าของตัวนี้สรุปนี่ ลงมากับจำไว้มือแรงมาใส่เข้าบนนี้มีหลายที่อยู่เดี๋ยวเราก็บนนี้ เนี่ยพอเอาของมาไว้แขนกลัวเบิ่งมันสูบป่ะน่ะ ต่อที่เนาะ บ่มันต่อแล้วแม่นเลยแล้วเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ตัวนั่นมันตัวหน่อยได้นั่น แต่ว่า ตอดซื้อๆหลักๆมาถึงมัน ห
พี่น้องสู่ฝนเลยนี่เอ้าโอ้มันถึงหัวนะคือโอ้ว่าแต่สิหนีฝนได้มาแล้วครับพี่น้อง ฝน มาแล้วครับพี่น้องสู่กันกับฝนเลยครับตอนนี้โอ้เอาเบิ้งตอนฝนตกอาจสิมานบ่โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเต้นอยู่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องตัวซ้ำ3 นิ้วเลยขึ้นมาใหม่บ่นี่ เต้นอยู่ไหน ตายฝนลงแล้วครับพี่น้องนี่แหละทั้งที่สะเกียดฝนดีครับอ๋อน้ำเขากล่องปิดกล่อง กล่องแต่ตัวใหญ่ครับตัวนี้เสียดายอุ้ยกระเทียนก่อนเนาะมันไปดีอยู่ไสมาวะกำลังโผล่หัวขึ้นจากน้ำครับ อาจจะเต้นจับๆของเราหันนะ อันที่เสียงกันมั้ง ดีๆยินเสียงน่ะ เอ้ยกัดดิเบิ้งกัดบ่ถึกมันไปกัดลูกม่องครับพี่น้องกัดแล้วโอ้ยรุ่นนี้รุ่นกบเถิกเลยครับตัวใหญ่นี่นี่เมื่อกี้มันกัดลูกม่องครับน้อยเดียวหนึงโอ้พี่น้องตอนนี้ฝนตกแล้วพอเวลาเริ่มเปียกแล้วเด้อวันนี้โอ้มันติวนั่นกัดแล้วเป็นไงพ่อกัดบี้เรียบร้อยไอ้เบียบตัวใหญ่ เด็กกบตัวนึง ฝนเดี๋ยวฝนตกเลยครับพี่กบ นี่ล่ะตัวนี้ล่ะที่เต้นจักๆขึ้นมาหัน ยังปลาโซ่บังตัวนี้ นี่ ได้ใหญ่กว่าหมูครับต้นนั้นน่ะที่ใหญ่กว่าหมูแล้ว ใหญ่กว่าหมู่ เปียกเลยนะพ่อเนาะ เต้นจักๆมาเลย กับเอาจนไหนครับเบิ่งกี่ไรมือ ฝนตกเพิ่นก็อยากกินเงี้ยเลยทีนี่แต่ว่าคนดีเนี่ยหัน ไม่เห็น บ่ฮู้ว่าเปลี่ยนอยู่ไสเขาห่มกันตัวหยัง ท่านนี่เลยมันก็ออกมาไหมบ่ จะคอยลบออกมาใหม่ตัวหยังมันสิอันบ่นี่เนี่ยเบิ่งแหล่เบิดผ้า กับพี่น้องเนี่ยมีนมาครับต้นนี้ฝนตกเปียกไปเลย ผิวเดียนมาเบิ่งผิวเดียนเบิดล่ะ ใส่เขาห่มก่อนก็ได้ไปขอมาใหม่ปะ เขาห่มกันก็ได้ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวพี่น้องในเขาห่มก่อนครับ เขาห่มก่อนฝนตกแห้งมันอันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ตื่นขึ้นมาข้างบนละ ให้มันอันนี้ก่อนให้มันลกขึ้นมาก็เฮาจะค่อยลอยๆมาอีกก็ได้ เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ แต่ย่านแต่ฝนสิบ่เย็นเท่านี้บ่ได้ดอก เออ บ่ฮู้แล้วไปเย็นดีกว่า โดนแห้งเนาะ มันตกโดนแห้งแล้ว กับพี่น้อง2 ชั่วโมงครับประเด็นเดี๋ยวไปใส่เลยนี่ มั้งบ่ไหวถึงว่ามันเย็นถ้าเฮาทกมันก็บ่กินดอกเพราะว่ามันอาจสิได้กินแย่แล้วคันแม่นว่าอันนี้มื้อแรงจะค่อยมาทกเอามาไต่เอา มาไต่เอาคิดว่าไต่ได้อยู่ ฮะ ได้3โต๊ะขอรอพี่น้องได้ซั่นนั่นที นี่พี่น้องนี่3 ตัวครับแต่จับเอาตัวหนึ่งครับเป็น4มาทกแดด ได้ซ้ำปนอยู่ 2 ชั่วโมงครับตั้งแต่ทกเลี้ยวว่าสิไอ้ฝนหยุดแล้วสิออกไปใหม่สิล่องๆเบิ่งมันผัดประยุทธ์ให้ครับพี่น้องฝนดีอีหลี กำลังจะมาพอมองมีกบมองมีเกียร์ลูกกบมาตกบ่ทันได้เพราะ30 นาทีน้ำฝนตกมาบางทีตกยางแห้งเลยนี่บ่ฮู้เย็นแต่อันนี้มื้อแรงจังสิขึ้นมาไต่ใหม่มื้อนี้ไว้เท่านี้ละแต่ไหนคันมักคลิปอันทกเกียร์ลูกกบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ขอบคุณพี่น้องอะไรครับแต่มากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับพี่น้อง เออ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยครับเด้อ มื้อนี้ได้หน่อยแน่อย่า ได้ ว่า หน่อย กัน แน่ เถอะฝนมันไหล ผลอะไร เพราะ ครับ ว่าท่านจบเกมนำ เดี๋ยวพบกันมื้อหน้าครับผมมื้อนี้ไว้ซะมีสวัสดีครับ สวัสดีครับ